ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆผมเบิร์ดนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีไหมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมทำงานทางด้าน Visual Effects อยู่ที่แคนาดาเมืองมอนทรีออลครับผมวันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันครับเกี่ยวกับตอนที่เงินในบัญชีที่แคนาดาของผมเนี่ยอยู่ดีเงินก็หายไปกว่า 2,000 เหรียญหรือประมาณ 55,000 บาทของไทยเลยทีเดียวครับมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นคืนวันอาทิตย์แล้วผมก็เปิดเข้าไปเช็คเงินในบัญชีของผมเป็นรอบสุดท้ายก่อนนอนนี่แหละครับเพื่อเช็คความเรียบร้อยสุดท้ายของอาทิตย์แล้วผมก็เห็นว่าเงินในบัญชีของผมเนี่ยติดลบไปกว่า 1,000 เหรียญเลยครับผมก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนแรกเงินในบัญชีของผมมีอยู่ประมาณ1,000ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าเงินในบัญชีของผมเนี่ยหายไปกว่า 2,000 เหรียญหรือประมาณเกือบ55,000 บาทเลยทีเดียวครับผมก็ไม่รอช้ารีบเปิดเข้าไปดูประวัติการเดินบัญชีครับแล้วผมก็เห็นว่ามันมีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่ถอนเงินจากบัญชีของผมไป2 ครั้งกว่า1,000 เหรียญเลยทีเดียวครับพอผมเห็นชื่อบริษัทแล้วก็เอ๊ะนี่มันบริษัทที่ดูแลหอเก่าที่ผมเคยเช่าอยู่นี่นะจำนวนเงินที่ถอนไปเนี่ยแต่ละครั้งมันก็เท่ากับจำนวนค่าเช่าหอในแต่ละเดือนพอดีเลยแล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็เพิ่งออกจากหอเก่าได้ประมาณ2-3เดือนพอดีเลยครับที่หอเก่าผมเนี่ยผมทำ pre-authorized debit ไว้เพื่อที่ทางหอเนี่ยจะสามารถหักเงินค่าเช่าจากบัญชีผมได้เลยเพื่อความสะดวกแต่ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยมันเป็นคืนวันอาทิตย์ครับผมไม่สามารถโทรหาแบงก์หรือว่าบริษัทที่ถอนเงินจากบัญชีผมไปได้เลยทำเอาผมนอนไม่หลับไปทั้งคืนเลยครับพอเช้าวันจันทร์ผมก็ไม่รอช้ารีบส่งอีเมลไปที่บริษัทที่ถอนเงินจากบัญชีของผมก็อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับหน้าเอกสารสัญญาการเช่าข้อตกลงในการจ่ายเงินต่างๆเพื่อเป็นหลักฐานให้เขาดูว่าผมเนี่ยได้ออกจากหอเนี่ยได้สักพักหนึ่งแล้วครับพอส่งอีเมลเสร็จผมก็โทรไปหาเขาครับอธิบายสถานการณ์ให้เขาทราบทางเขาก็ตอบกลับมาว่าโอ้ต้องขอโทษด้วยมันเป็นความผิดพลาดของบริษัทเองทางบริษัทได้มีการอัปเกรดระบบใหม่และคราวนี้เนี่ยระบบใหม่มันไปดึงฐานข้อมูลจากระบบเก่าแล้วมันก็ทำการถอนเงินจากบัญชีผู้เช่าทั้งผู้เช่าเก่าและผู้เช่าปัจจุบันเองทางเรากำลังคุยกับธนาคารให้อยู่เพื่อที่จะคืนเงินให้ลูกค้าและจะพยายามทำให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นตอนเย็นผมก็ได้เงินคืน1 งวดครับแล้ววันถัดมาก็อีก1 งวดเรื่องมันควรจะจบแล้วนะครับแต่เพราะเขาถอนเงินจากบัญชีผมจนติดลบผมก็เลยโดนปรับค่า overdraft แล้วก็ non sufficient fund เป็นจำนวน50 เหรียญหรือประมาณ 1,500 บาทไทยครับก็ เขาส่งเมลไปหาเขาครับแล้วก็บอกว่าให้เขาชดใช้ค่าปรับนี้ให้ด้วยเขาก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะรีบคืนเงินให้ในอีกไม่กี่วันแต่ผ่านไปเกือบอีก2 อาทิตย์ครับผมก็ยังไม่เห็นว่ามันมีเงินชดเชยเข้ามาในบัญชีของผมก็เลยส่งเมลไปตามเขาอีกรอบหนึ่งเขาก็ตอบกลับมาว่าให้เราไปที่แบงก์เองแล้วก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับแบงก์พร้อมกับยื่นจดหมายที่เขาแนบมาในอีเมลฉบับนี้แล้วก็ขอให้ทางแบงก์เนี่ยผ่อนผันค่าปรับให้กับเราซึ่งจดหมายที่เขาส่งมาเนี่ยครับเขาก็เขียนประมาณว่าเงินที่ถอนจากบัญชีของเราเนี่ยเป็นความผิดพลาดของบริษัทเองต้องขออภัยและยังไงเนี่ยขอให้แบงก์เข้าใจและเมตตาแล้วก็ผ่อนผันยกเลิกค่าปรับให้ผมด้วยผมก็แบบนี่มันความผิดของคุณไม่ใช่เหรอทำไมเราต้องมาปริ้นเอกสารเองไปที่แบงก์เองแล้วอธิบายให้เขาผ่อนผันค่าปรับให้เราเนี่ยอธิบายนิดนึงแล้วกันครับสำหรับแบงก์ที่นี่เนี่ยเขาเปิดเฉพาะเวลาทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมเลิกงานปั๊บเขาก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเขาจะเปิดแค่วันเสาร์แล้วเขาก็ปิดเร็วซะด้วยเรื่องปริ้นจดหมายนี่ก็ไม่ค่อยสะดวกครับถ้าไม่มีปรินเตอร์ของตัวเองเนี่ยเราก็ต้องเสียเวลาไปที่ร้านปริ้นอีกโชคดีว่าตอนที่ผมทำพวกเอกสาร PR อะไรต่างๆเนี่ยผมซื้อปรินเตอร์เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วผมก็เลยไม่ต้องไปที่ร้านเพื่อมาปริ้นจดหมายฉบับนี้ครับแล้ววันที่ได้อีเมลเนี่ยเป็นวันเสาร์ครับผมมองไปนอกหน้าต่างนี่แบบฝนตกหนักเลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าวันรุ่งขึ้นทางแบงก์เขาก็ไม่เปิดผมก็เลยกางร่มแล้วก็เดินลุยฝนไปครับจดหมายเนี่ยเปียกซกเลยแล้วเพราะว่าเป็นวันเสาร์ครับโอ้โหแบงก์นี่ยืนต่อคิวกันยาวเลยแหละครับพอถึงคิวของผมก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ครับแล้วก็อธิบายกับพนักงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นพออธิบายเสร็จผมก็ยื่นจดหมายเปียกๆซกๆนี่แหละครับให้กับเจ้าหน้าที่เขาก็ทำหน้างงครับเขาก็อ่านจดหมายพออ่านจดหมายเสร็จเนี่ยเขาก็หัวเราะ เราไม่ได้หัวเราะคุณลูกค้านะคะแต่หัวเราะบริษัทที่เขียนจดหมายนี้ขึ้นมามีลูกค้าอีกหลายท่านค่ะที่มาติดต่อปัญหานี้กับพวกเราที่สาขานี้แต่นี่มันเป็นความผิดพลาดของบริษัทนี้เองค่ะไม่ใช่ความผิดพลาดของแบงก์เพราะฉะนั้นเนี่ยทางแบงก์ไม่มีนโยบายในการผ่อนผันและยกเลิกค่าปรับพวกนี้ค่ะแค่เขียนจดหมายมาหาเราแบบเนี้ยมันทำไม่ได้ทางบริษัทเนี่ยต้องชดใช้เงินให้คุณลูกค้าเองต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะที่มาแล้วเสียเวลาเปล่าแต่ทางเราไม่สามารถทำอะไรให้คุณลูกค้าได้ค่ะ ไอเราก็เสียเวลาทั้งบ่ายวันหยุดเลยครับเดินตากฝนไปที่แบงค์พอเดินกลับถึงบ้านผมก็รีบเขียนอีเมลไปหาบริษัทนี้เลยครับเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะรีฟันให้ไม่ต้องห่วง
แต่เวลาผ่านไปเกือบเดือนแล้วครับผมยังไม่ได้ค่าชดเชยเลยจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ครับเขาเพิ่งเขียนอีเมลตอบกลับผมมาเขาก็บอกว่าให้เราส่งที่อยู่ใหม่มาให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเช็คเงินค่าชดเชยเนี่ยให้เราไปเอาเข้าแบงก์เองในใจนี่ก็ นี่เราต้องเสียเวลาไปต่อคิวที่แบงก์อีกแล้วเหรอเนี่ยสร้างปัญหาให้เราไม่รู้จบจริงๆเลยจนถึงวันที่อัดวิดีโอนี้ผมยังรอเช็คใบนี้อยู่เลยผมก็หวังว่ามันจะไม่มีภาค2นะครับแต่ก็เป็นบทเรียนเลยครับว่า pre-authorized debit เนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดต่อไปนี้คงจะระวังให้มากขึ้นครับถ้าเกิดเลี่ยง pre-authorized debit ได้เนี่ยก็จะเลี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดเขาคิดจะถอนเงินจากเราไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ถอนได้เลยแล้วมันก็ไม่เหมือนบัตรเครดิตด้วยครับที่ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นเนี่ยเราสามารถโทรไประงับการเดินเงินได้ เอาละครับและนั่นเป็นเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด Subscribe และ Notification Bell เพื่อติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากชมบรรยากาศของเมืองมอนทรีออลพวกอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมเปิด Channel แยกไว้นะครับชื่อว่า Birdie Shots เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างของคำอธิบายของวิดีโอนี้ไว้ครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ All right, I guess that would do.